คุณตาเจมส์อันเบิร์ตพ่อของชมพู่เหมือนลูกมากๆนางเอกสาวชื่อดังอย่างเธอคนนี้ก็คือชมพู่อารยาที่ชื่อเดิมนะคะชื่อเต็มว่าอารยาอันเบิร์ตาฮาเกตเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษเป็นลูกสาวคนเดียวของนายเจมส์อันเบิร์ตฮาเกตค่ะและนางวารีหนอกแก้วโดยทั้งสองนั้นประกอบกิจการส่วนตัวจนกระทั่งชมพู่อารยาก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงในปี 2541 จากการประกวด Miss Motor Show ต่อมาได้รับการทาบทามจากรำพาพิรมภักดี ผู้เขียนบทประพันธ์ประจำบริษัทดาราวิดีโอให้มาทดสอบหน้ากล้องจนดังมากอย่างที่เห็นในจอทีวีทุกวันนี้นั่นเองแหละค่ะสาวชมพู่นะคะได้ผ่านการทดสอบก่อนที่จะได้เซ็นสัญญากับบริษัทดาราวิดีโอและได้เล่นละครเรื่องแรกก็คือเพลงพลายของทางช่อง 7ประกอบกับบีสวิตเพชรวิเศษสิริจากนั้นก็มีผลงานมาโดยตลอดค่ะและดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีมาโดยตลอดสาวชมพู่ถือเป็นอีกหนึ่งไอดอลของสาวหลายๆคนในประเทศค่ะในเรื่องของแฟชั่นทั้งการแต่งตัวการวางตัวนะคะเสื้อผ้าหน้าผมและเครื่องประดับต่างๆชมพู่อารยาของเรานะคะเคยให้สัมภาษณ์หลังทีเซอร์หนังตุ๊ดซี่แอนด์เดอะเฟรกที่ใส่อินเนอร์พูดจนกลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืนค่ะรวมถึงแววความเจ้าชู้ของแฝดน้องพายุด้วยล่ะค่ะสาวชมพู่บอกนะคะว่าจริงๆก็ห่วงเรื่องเบสิกเหมือนพ่อแม่ทั่วไปแหละค่ะไม่ได้รู้สึกว่ามีห่วงอะไรที่เป็นเอ็กซ์ตรีมอะไรขนาดนั้นห่วงเรื่องที่กำลังซนต้องไม่คลาดสายตาเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ฝาแฝดที่เลี้ยงในแบบฉบับของตัวเองแหละค่ะแถมแม่ชมพู่นะคะยังมีแฟชั่นในการแต่งตัวให้คุณแม่นั้นแต่งตามกันแหละค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแต่ทั้งหุ่นทั้งสีหน้าทั้งรูปร่างหน้าตาโอ้โหต้องบอกเลยค่ะหมดคำจะบรรยายเลยละค่ะเพราะว่าเป๊ะไปซะทุกส่วนเลยทีเดียวถึงขั้นคนที่ยังไม่เคยมีลูกนะคะยังต้องยอมให้กับความสวยของสาวชมพู่เลยล่ะค่ะต้องยอมให้กับความเป๊ะของแม่ชมพู่นะคะเอาเป็นว่าถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ